สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ไกด์มือใหม่ EP ที่4นะครับคลิปนี้มาบอกว่าเล่นตัวรองมีข้อดียังไงบ้างนะครับเราต้องเล่นทั้งหมดกี่ตัวดีนะครับก็เริ่มที่ประโยชน์แรกของตัวรองก่อนเลยนะครับก็คือการประหยัดทรัพยากรในเรื่องของการใช้ใบฟูดันนั่นเองนะครับเรียกขวดฟูดันแล้วกันเนาะนะครับก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้เนาะนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นแค่ตัวหลักอย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ทั้งหมด8ขวดนั่นเองนะครับก็คือกดไปที่ตัวเดียวเนี่ยนะครับรวมเป็นขวดลุงขวดหนึ่งก็จะอยู่ได้ทั้งหมด7วันครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นตัวรองนะครับเราใช้เพียง 5-6 ขวดเท่านั้นนะครับก็จะประหยัดตรงนี้ไปได้นะครับขวดหนึ่งจะราคาประมาณ 1M หมายความว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะประหยัดไปได้ 2M นั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดประหยัด2ขวดถ้าประหยัด3ขวดก็จะประหยัดไปได้ 3M นะครับนั่นก็คือเงินที่เรามีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประโยชน์ข้อที่2ของการเล่นตัวรองเลยก็คือเราสามารถที่จะมากดลงตรง Spirit Frenzy ตรงนี้เพื่อรับของรางวัลตรงนี้ได้ทั้งหมด6ตัวนะครับซึ่งของรวมๆแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับหลายตังค์เลยนะครับได้ทั้งแต้มกองเรือนะครับซึ่งตรงกับตัวแต้มกองเรือนั่นแหละนะครับคือจุดที่เราจะไปแปลงเป็นตังค์ได้นะครับแล้วก็ได้ถุงตาด้วยนะครับได้ลุ้นถุงตาชมพูด้วยนะครับแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับได้ตังค์มาเลยนะครับส่วนของตัวมิจิเทียมวันนี้ก็ไว้ใช้โอนย้ายของได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นมีมูลค่าอะไรมากเอาไว้โอนย้ายทีบวกครับผมนะครับแต่หลักๆก็คือเราได้ทรัพยากรจากตรงนี้นะครับทั้งหมด6ตัวละครนะครับถ้าอยากได้ทองตรงนี้นะครับผมแล้วนอนว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเลยครับว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ทำรายอาทิตย์นั่นเองนะครับได้ทั้งหมด6ตัวละครนะครับเพราะงั้นรวมตัวหลักแล้วก็คือมี6ตัวก็คือเพียงพอแล้วสำหรับไอ้เมื่อกี้นะครับแล้วก็ประโยชน์ข้อที่3เลยนะครับก็คือการมาเช็คตรงชาเลนจ์ตรงนี้นะครับตรงชาเลนจ์ตรงนี้นะครับแล้วก็มาลงที่อารีนานะครับนี่ตรงนี้จะได้ทองประมาณ 690,000 นะครับผมนะครับต่อตัวละครนะครับทุก2วีคนะครับก็คือ2อาทิตย์มาทีหนึ่งครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ลงแค่10 กว่าวีเท่านั้นเองนะครับพวกนี้ก็เป็นอะไรที่แบบใช้เวลาน้อยมากก็แนะนำว่าอันนี้คือได้6ตัวละครเช่นกันนะครับต่อไปอันที่4เลยก็คือตรงพวกขนแกะทองคำนะครับตรงนี้ความดีขนแกะทองคำตรงนี้นะครับจะได้ทรัพยากรโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะได้ตังค์เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 3M ครับแต่ว่าอันนี้จะบอกว่าแค่ถ้าตัวหลักเราตัวเดียวตีครบ 3M ก็คือจบแล้วนะครับเพราะงั้นไอ้ตรงอันนี้อาจจะไม่ได้แบบเป็นนัยสำคัญมากว่าเราต้องเล่นตัวรองนะครับแค่ตัวหลักคนเดียวก็พอแล้วนะครับผมนะครับแต่ว่าตรง Abyssal Frontier ตรงเนี้ยนะครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยนะครับอันนี้เราต้องใช้ตัวรองรวมตัวหลักแล้วก็คือ3ตัวนั่นเองนะครับก็คือตัวหลัก1ตัวแล้วก็ตัวรองอีก2ตัวนะครับจะได้ของรางวัลครบนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราขี้เกียจกดนะครับก็จะบอกว่าทุกอย่างที่ผมว่ามาเมื่อกี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวรองเนี่ยมากดแลกของได้เลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นทองนะครับจะเป็นทองเป็นทองเป็นตั๋วหมากรุกนะครับหรืออันที่เราไม่ได้เล่นอาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั๋วลงดันที่เราสามารถที่จะเอามาขายได้นะครับตั๋วลงดันอันนี้นะครับนี่นะครับมาขายได้นะครับ Center Middle นะครับผมนี่นะครับราคาประมาณ 3,000 ทองต่ออันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เรามีตังค์เพิ่มขึ้นนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองทั้งหมดใช้เวลาแป๊บเดียวเลยนะครับรวมถึงไอ้ตรงที่ผมพูดเรื่องการ clear energy ตรงนี้ด้วยนะครับก็ไอ้ที่ใช้ขวดทอง6ขวดนะครับก็ตัวแรก740ก็สลับไปตัว240สลับไปตัว340นะครับมันก็จะไม่ต่างกับการเล่นรวดเดียว840แล้วก็เสียเรียกว่าเสียตั๋วในระยะเวลาเรียกว่าเสียตั๋วในปริมาณที่เท่ากันนะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เล่นตัวรองนะครับงั้นว่าถึงเรื่องตั๋วเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาเสียตัวหลักตัวเดียวเลยนะครับซึ่งบางทีทรัพยากรมันไม่พอนั่นเองนะครับเพราะว่าของตัวรองนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้เหรียญกองเรือที่ผมพูดเมื่อกี้ไปนะครับมาแลกตัวของ Hunter License ตรงนี้ได้35คูณ10ก็350ใบนะครับถ้าตามเทคนิคของผมก็คือเราจะใช้วันละ100ใบนั่นเองนะครับเพ
ราะงั้น7วันก็คือ700ใบเราประหยัดตรงเนี้ยไปได้แล้วนะครับอันนี้คือ100ใบเนี่ยคือ100 energy นะครับซึ่งตัวรองเราจะใช้100 energy นะครับแต่ถ้าเกิดไปที่โถมที่ตัวหลักอย่างเดียวเลยเนี่ย840 energy เนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้840ใบนะครับซึ่งเราต้องมากดซื้อเพิ่มในขณะที่คนที่มีตัวรองไม่จำเป็นต้องกดซื้อเพิ่มเลยเพราะว่ากดแลกอันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอลงไอ้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้นะครับก็คือเราลงด่านสุดท้ายตรงนี้นะครับ10รอบเราได้อีก100ใบรวมเป็น450ใบนั่นเองนะครับรวมถึงเราได้คัมภีร์ตรงนี้ด้วยนะครับคัมภีร์ตรงนี้ไม่จำกัดปริมาณตัวละครนะครับหมายความว่าเรามีกี่ตัวก็อาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถที่จะสะสมทั้งหมด30ซีลตรงนี้ได้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะเอามาลุ้นตรงนี้นะครับไปคอนเควสตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็จะได้ตั๋ว Hunter Middle กับ Hunter Permit ก็คืออันนี้ตั๋วลงพิชิตอันนี้ตั๋วลงอาบิสนะครับตั๋วลงนรกนะครับผมก็เป็นแบบผูกมัดนะครับเพราะงั้น30ใบอันเนี้ยนะครับเรามาลุ้นเนี่ยเราก็ได้ตั๋วตรงนี้คืนมาอีกนะครับซึ่งทำให้เราไม่ต้องเสียค่าตั๋วในการลงเลยนั่นเองนะครับรวมถึงก็มีโอกาสได้ตั๋วอะไรตีบวกด้วยนั่นเองนะครับรางวัลใหญ่ก็มีนะครับพวกใบตีบวกพวกนี้นะครับก็เอาไปแลกเป็นนะครับตัวของขวดทองในการตีบวกได้นะครับพวกตาพวกนี้ก็ไว้บริจาคได้นะครับนี่อันนี้คือประโยชน์หลักๆเลยเพราะงั้นอันเนี้ยนะครับการที่มีตัวรองเราจะไปเราเหมือนว่าเราได้450ใบก็คือประหยัดทองไปตัวละ450นั่นเองนะครับทั้งหมด6ตัวก็คูณไปแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยอันเนี้ยนะครับคือการสร้างตัวรองตัวที่7 8 90เนี่ยมันง่ายเพราะว่าผมกดใบจำไปเรียบร้อยครับผมนะครับเพราะงั้นตัวรองเนี่ยสมมุติว่าผมมีตัวหลักอยู่1ตัวตรงนี้นะครับนี่นะครับอีก5ตัวนี้นะครับเนี่ย5ตัวเนี้ยนะครับผมก็กดคูณทองใช่ไหมสมมติว่าใช้6ขวดเข้าใจง่ายๆเลยนะครับกดคูณทองนะพอจะหมดคูณทองปุ๊บอะนะครับผมก็สลับมาเป็น5ตัวนี้ต่อนะครับในรายอาทิตย์นั้นๆนะครับผมนะครับก็สามารถใช้เทคนิคตรงนี้ได้เหมือนกันเช่นเราเริ่ม5ตัวนี้ในวันไหนดีในวันจันทร์แล้วกันเนาะวันจันทร์ใช่ไหมมันก็จะเป็นโหมดวันจันทร์ถัดไปใช่ไหมครับซึ่งตรงเนี้ยอาทิตย์เนี้ยทั้งอาทิตย์เนี่ยเราก็ได้แค่5ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่กดไปคูณทองพวกนี้อยู่แล้วมันเหนื่อยใช่ไหมครับได้5ตัวนี้ใช่ไหมแล้วพอจะวันจันทร์ถัดไปนะครับไอ้5ตัวนี้ยังได้อยู่นะเพราะว่ามันยังอยู่ในวันมันนับเป็นชั่วโมงไงเพราะถึงวันจันทร์สมมติว่าเราเล่นวันจันทร์ตอน10โมงนะครับวันจันทร์ตอน10โมงนะครับมันก็จะหมดวันจันทร์10โมงถัดไปใช่ปะเพราะงั้นไอ้วันจันทร์อาทิตย์หน้าเนี่ยวันอาจารย์ถัดไปไม่งงนะเราก็มาเล่นตอน9โมงหรือ9โมงครึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้เราก็จะลงจนแบบได้คัมภีร์ครบแหละส่วนวันอังคารนะครับวันอังคารเราก็มาสับอีก5ตัวหลังตรงนี้ขึ้นไปแทนอย่างเงี้ยครับก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีคัมภีร์30ใบทุกตัวละครเลยนะครับเอาไว้สำหรับลุ้นของรางวัลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือแต่ว่าถามว่าต้องขนาดนั้นไหมก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าการปั้นตัวรองเลเวล70มันไม่ยากแค่กดใบจัมเบลเท่านั้นเองนะครับผมกดใบจัมเบลก็แต่ว่าต้องเสียตังค์เนาะประมาณ300บาทนะครับแต่ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสก็6ตัวได้เลยครับ6ตัวเลยเพราะว่าถามว่าไอ้ที่ผมว่ามาไอ้เรื่องตัวคัมภีร์เมื่อกี้นะครับเนี่ยตัวคัมภีร์นะเดี๋ยวให้ดูตัวคัมภีร์ตรงเนี้ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยคัมภีร์ตรงเนี้ยนะครับหลักๆคือมันดิวไม่ได้เพราะว่ามันก็ผูกไปที่ตัวละครนั้นนะครับก็กลายเป็นว่ามันขายไม่ได้มันก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่อะไรก็คือได้ก็แต่ว่าก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรหลักๆก็คือเอาผมเนี่ยมีอยู่400ใบนะผมลองคือหลักๆกับผมจะมาอธิษฐานอันนี้นะครับบางวันมันเป็นตาทองนะครับก็นะครับถ้าเรามีตรงนี้สะสมเยอะๆเนี่ยนะครับเรามาอธิษฐานทีเดียวเรามีโอกาสที่ได้รางวัลนะครับตรงเนี้ยมันได้20คนนะครับซึ่งเป็นตาทองนะครับได้ลุ้นได้ให้ตาทองนี่เรียกว่าได้ลุ้นกล่องถุงลุ้นตาทองเนี่ยไม่ใช่ตาทองถุงลุ้นตาทองนะครับซึ่งพอได้มาเราก็ไปขาย 7-8M นะครับเนาะก็เป็นวิธีการเอาตังค์ทุกเม็ดทุกหน่วยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เป็นเทคนิคสำหรับคนที่อยากเอาทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิด
อุ้ยไม่ไหวว่าเป็น10 กว่าตัวขี้เกียจมากเลยนะครับก็6 ตัวก็พอนะครับประมาณนี้นะครับว่ามันก็จำเวลได้แล้วเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดมานั่งเก็บเวลทีละตัวเนี่ยสมมติว่าเรามาเล่นใหม่แล้วมานั่งเก็บเวลทีละตัวเรียงเลยโดยที่ไม่จำเวลนะครับเป็น10 ตัวเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยได้นะครับทีนี้ผมจะบอกประโยชน์ที่สนับสนุนว่าเฮ้ยการลงเชียร์ให้แบบเล่นหลายๆตัวมากกว่า6 ตัวเนี่ยมันก็จะมีข้อดีเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งก็คือตัวของร้านค้าลับนะครับเนาะเพราะว่ามันเปิดร้านค้าลับไปทุกตัวนะครับซึ่งเทคนิคเนี้ยนะครับเนี่ยนี่ผมเคลียร์ energy ไปทั้งหมด1 2 3 4 5 6คือผมเป็นคนกดขวดทอง5 ตัวนี้ใช่ปะแล้วตัวที่6เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้กดขวดทองแล้วตัวที่7นะครับคือตั้งแต่ตัวที่6ตัวที่6ผมจะลงแบบปกติ3 รอบนะครับเนี่ยอันนี้คือตัวที่7นะครับ energy เนี่ยมันจะเหลืออยู่70ใช่ปะผมก็มาลงแผ่นนี้ทีหนึ่งก็เปิดร้านค้าลับคือหลักๆนะมาลงรอบหนึ่งเพื่อเปิดร้านค้าลับก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่าทีเราได้เปิดร้านค้าลับนะครับซึ่งผมจะบอกคือหลักๆคีย์ของการเล่นตัวรองที่ทำให้สุดท้ายเราได้เล่นตัวรองจริงก็คือตัวของร้านค้าลับเนี่ยนะครับนะครับเนี่ยแค่ 20G นะถ้าเกิดเรา energy ต่ำกว่า90เนี่ยนะครับแค่กดลงดันรอบหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ร้านค้าลับแล้วนะครับแต่ตัวนี้ผมลงไปแล้วหรอตัวนี้น่าจะลงไปแล้วอันนี้ไงผมเปิดไปแล้วนะครับโอเคนะครับพลาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลงตัวนี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่ก็ระวังนะครับหลายๆอันนี้คือผมเล่นตรงนี้ไปแล้วลืมบอกนะครับมันจะตรงเนี้ยมันจะเหลือตรงเนี้ยเหลือ90แล้วลดเหลือ70อันเนี้ยมันจะเหลือ70มันจะเหลือ50ครับมันจะเกลี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องกดกล่องแบตนะครับนี่คือทุกเกมทุกวันเนี่ยมันจะแจกกล่องแบตด้วยนะนี่ให้ดูตรงนี้นะครับอย่างการเล่นตัวรองหลายตัวคือตรงนี้มันได้กล่องแบตนะครับซึ่งกล่องแบตเนี่ยก็คือ10 energy นะครับ10 energy ก็แปลงเป็นทองได้เช่นกันนะครับเนี่ยมาลงเนี่ยไม่เสียตั๋วลงดันด้วยนะครับเห็นไหมครับไม่เสียตั๋วลงดันด้วยนะครับสำหรับ20 energy แรกของดันอาบิดนะครับอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพอต่ำกว่า90 energy เนี่ยลงรอบเดียวเราได้ร้านค้าลับแล้วนี่นะครับที่ได้แล้ว20 energy ได้เท่าไหร่ 90,000 นะครับยังไม่รวมของย่อยพวกนี้ก็จะได้มากกว่านั้นนะครับพวกนี้ย่อยเดี๋ยวผมลองกดย่อยของให้ดูมันน่าจะย่อยอัตโนมัติไปแล้วนะครับเราสามารถตั้งย่อยอัตโนมัติได้ด้วยนะครับในการเล่นตัวรองนะครับที่ตั้งไว้นะครับแล้วก็นะครับผมแน่นอนว่าทุกคนจะเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าพอดอกของดีมันล็อกนะครับก็ให้มาติ๊กไอที่ออโตเมติคอลล็อกนิวอีพิเกียเนี่ยก็คือกดปิดไว้นะครับมันจะได้ไม่ต้องล็อกนะครับนั่นเองนะครับไม่ได้ร้านค้าลับทีนี้เปิดร้านค้าลับขึ้นมานี่นะครับเราก็กดแชร์ให้เพื่อนส่วนลดให้ก็ดูว่ามีของดีไหมคือหลักๆเนี่ยเราเอามาซื้อกาชาสีฟ้านั่นเองนะครับหินกาชาสีฟ้าก็คืออันนี้นะครับไอเทมชิ้นนี้หรือกาชาส้มนะครับในราคาส่วนลดนะครับทีนี้เนี่ยแหละครับคือจุดที่ถ้าเกิดว่าเราเรียกว่าเราบริหารทรัพยากรหรือหมุนเงินในเกมแล้วกันเนาะพยายามไม่เติมเราไม่กะว่าจะมาเติมซื้อตรงนี้นะครับเราเอาทองในเกมมาขายเป็นโปรตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นเติมอย่างเดียวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้วิธีร้านค้าลับเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสายหมุนเนี่ยอย่างเช่นเรามีทองนะครับเรารู้สึกว่าเราของที่บอกเราโอเคแล้วนะครับเราเอาทองมาทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเราเอามาเตรียมสำหรับสูบกาชาพวกนี้ดีกว่านะครับเพราะงั้นไอ้ระบบเนี้ยมันก็คือเราเอาทองมาขายเราเอาทองมาขายเสร็จปุ๊บพอขายเสร็จปุ๊บเราก็ได้โอปอมาตรงนี้ใช่ปะเราก็เอามาเลือกซื้อในราคาส่วนลดได้นั่นเองนะครับก็นั่นอันนี้คือเป็นวิธีที่ผมเล่นนะครับเพราะงั้นก็ร้านค้าลับเลยสำคัญมากนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้เล่นหลายตัวนั่นเองนี่คือประโยชน์ของตัวรองนะครับเป็นไงครับมันประหยัดได้เยอะเลยนะครับแล้วก็ในสูตรของการสลับการเล่นหลายๆตัวตรงนี้เนี่ยตอนที่ผมได้มาถ้าเกิดเราเล่น6ตัวเนี่ยนะครับมันจะได้450ตัวถูกไหมนะครับก็คือแลกกองเรือ350แล้วก็ที่ลงพิชิตอีกก็ได้100นะครับมันยังขาดอีก300ใบใช่ไหมครับ
เพราะงั้นการที่เล่นหลายตัวตรงเนี้ยนะครับก็คือสมมติพวกเนี้ยเล่นไป1 อาทิตย์นะครับเล่นไป1 อาทิตย์เนี่ยปุ๊บจบอาทิตย์ที่2เราก็เปลี่ยนไปอีก5ตัวหลังอย่างเงี้ยนะครับทำให้ไอตัว1 อาทิตย์แรกเนี่ยเราได้ไปพักเก็บตั๋วไงนะครับ2 อาทิตย์ก็900กลายเป็นว่า2 อาทิตย์พักก็เรียกว่าเล่นอาทิตย์เว้นอาทิตย์เล่นอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับเราจะมีตั๋วลงพิชิตตลอดโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีทำให้ผมไม่ต้องซื้อตั๋วเลยนะครับแล้วก็มีลงเล่นตลอดนะครับตังค์มันก็จะเติบโตนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเดี๋ยวให้ดูของที่ตัวรองแล้วกันให้ดูของที่ตัวรองว่าของตัวรองเนี่ยนะครับทรัพยากรที่มีตั๋วเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือไม่เคยแบบไปกดซื้อในตลาดเลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับตั๋วมีแบบเนี้ยเยอะมากเลยนะครับเพราะงั้นจริงๆไอ้เทคนิคที่ผมว่ามาเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะเล่นแค่6 ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าขนาดเล่นอันนี้คือเล่นพอเล่น10กว่าตัวเนี่ยตัวรองเนี่ยนะครับสลับกันหมุนทรัพยากรกันว่าตั๋วมีค่อนข้างล้นเลยจะสังเกตว่าตั๋วลงนรกเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากซึ่งตรงนี้มันสามารถที่จะเอาไปคราฟอัปเกรดเป็นขั้นถัดไปได้เวลามีแพทเลเวลถัดไปขึ้นมานะครับนะครับก็อันนี้คือประโยชน์ของตัวรองนะเดี๋ยวผมไล่รีเช็คอีกว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวรองนะครับตัวรองเราสามารถหลักๆนะครับคือเอามาแลกของพวกนี้แหละนะครับแลกของพวกนี้นะครับพวกแต้มกองเรือเนี่ยมาช่วยตัวหลักแลกของได้ด้วยนะครับนะครับพวกนี้เราสามารถใช้แต้มตัวรองเนี่ยในการแลกได้หมดเลยนะครับเนาะนะครับแล้วก็ประโยชน์ของตัวรองอีกบางทีมันก็เอาไว้เล่นแก้เบื่อได้นะครับเอามาเล่น PVP ได้นะครับเราก็สร้างหลายๆตัวมานะครับเราก็เอาตัวนั้นมานั่งเล่น PVP ได้แล้วก็จะได้เล่นเป็นหลายอาชีพด้วยสำหรับสาย PVP นะครับผมแล้วก็สำคัญอีกก็คือเราสามารถเอาตัวรอง6 ตัวนะครับ6 ตัวเนี่ยนะครับเน้นว่า6 ตัวนะบริจาครายอาทิตย์นะครับกดรายอาทิตย์เนี่ยพอบริจาคไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาซื้อของส่งให้ตัวหลักได้นะครับเช่นพวกอาหารพวกนี้นี่คือสำคัญเลยพวกอาหารพวกนี้คือสำคัญเลยนะครับส่งให้จะได้ไม่ต้องไปเดินเก็บคราฟนะครับหลักๆนะครับแล้วก็อันนี้คือพวกหินโอนย้ายนะครับหินโอนย้ายสำหรับโอนย้ายอุปกรณ์โอนย้ายอุปกรณ์ที่เราดรอปมาอย่างเช่นเราไปดรอปอาวุธ65มาตรงสายนะครับไปดรอปเช่นอย่างเงี้ยผมไปดรอปหมัดมาอย่างงี้ปุ๊บของการโอนย้ายหมัดไปที่ตัวละครหมัดอีกตัวหมัดของผมนะตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้หินโอนย้ายแลกได้นะครับเนาะแล้วก็สำคัญอีกคือตอนท้ายแพทนะครับตัวรองเนี่ยนะครับมันจะมีกิจกรรมแข่งทำเวลาในแต่ละอาชีพซึ่งเราสามารถเอาตัวรองเข้าร่วมได้นะครับเพราะงั้นก็เราก็เอาตัวรองที่เราทำมาเนี่ยนะครับไม่ได้ทำยากเลยเนี่ยพวกเนี้ยไม่ได้ทำยากเลยนะครับเอาไปลงแข่งขันตรงนั้นได้เพื่อได้รับเงินรางวัลตรงนั้นขึ้นมาอีกนะครับในการถอนทุนที่เราลงทุนทำมันไปแต่ถามว่าลงทุนทำบ้างไหมไม่ได้ลงทุนเยอะเลยนะครับเนี่ยก็คือแบบไอเทมชิ้นหนึ่งก็แบบไม่กี่ทองนะครับในการคราฟเพราะมันมีคราฟส่วนลดนะครับส่วนตัวผมคราฟไว้แค่ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่พอจริงเราก็คราฟถัดไปได้นะครับเนาะเพราะงั้นโดยสรุปก็คือถ้าเอาสั้นๆเลยนะครับผมเชียร์นะครับมีตัวรองอย่างน้อยรวมตัวหลักแล้วก็6 ตัวนะครับก็พอเล่นแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านค้าลับก็ให้มีตัวรองครบทุกช่องเลยนะครับเพราะว่าเราก็จะเปิดร้านค้าลับได้นั่นเองนะครับเข้าใจง่ายๆเลยประมาณนี้ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสร้านค้าลับนะผมว่าเล่น6 ตัวก็พอแล้วครับประมาณนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับในการว่าตัดสินใจว่าเราจะเล่นตัวรองดีไหม